ของกินเล่นของน้องไงมันฝรั่งอบเนยมันฝรั่งอบทอดเลยร้อนนะกรอบนอกนุ่มในระวังร้อนเป็นไงรสชาติอร่อย ทำไมทำหน้าอย่างนั้นอร่อยอะอร่อยจริงอะร้อนเหมือนอะไรเอ่ยเป็นฟรายขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องบ้านสวนปาริตาด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายอร่อยจริงปะกินหมด